เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม Google Gemini ถึงมีให้ใช้ฟรีแต่ก็มีแบบเสียเงินด้วยและที่สำคัญก็คือโมเดล 2.5 Flat กับ 2.5 Pro มันต่างกันยังไงนะครับถ้าคุณกำลังคิดว่าจะอัปเกรดดีไหมคลิปนี้มีคำตอบครับวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกแบบจัดเต็มพร้อมสาธิตการใช้งานจริงเทียบกันให้เห็นจะๆเลยนะครับอย่าพลาดเลยนะครับเพราะคุณอาจจะประหยัดเวลาไปได้เป็นอีกชั่วโมงและได้ AI ที่ตรงใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับจากที่ผมเคยทำคลิปสอนการใช้งาน Google Gemini ไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดูคลิปนี้จบสามารถไปดูต่อได้นะครับมีหลายคอมเมนต์ส่งเข้ามาและสงสัยว่า Google Gemini เวอร์ชันฟรีใช้ได้ไหมใช้พอไหมต้องอัปเกรดหรือเปล่านะครับคือแบบนี้นะครับ Google Gemini เนี่ยเปิดให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีเลยครับทั้งผ่านเบราว์เซอร์บนเว็บไซต์และแอปพลิเคชันรวมถึงว่ายังมีออปชันให้เราสามารถอัปเกรดเป็นแบบเสียเงินรายเดือนได้ด้วยนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูแพ็กเกจเทียบกันนะครับสำหรับตัวแพ็กเกจที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนเรื่องแรกเนี่ยมันมีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินให้เลือกใช้นะครับถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องฟีเจอร์และการเข้าถึงแอป AI อื่นๆของค่าย Google นะครับที่มีให้ไม่เท่ากันส่วนเรื่องโมเดลการใช้งานเนี่ยทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินเราสามารถใช้ได้ทั้งโมเดล 2.5 Flat และ 2.5 Pro นะครับแต่จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับในตัวแพ็กเกจฟรีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดหรือปริมาณการใช้งานในตัวโมเดล 2.5 Pro นั่นเองครับซึ่งถ้าเทียบกันนะครับระหว่าง 2.5 Flat กับ 2.5 Pro นั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงที่เรื่องความเหมาะสมและสอดคล้องกับงานที่เราจะต้องใช้ทำนะครับถ้าเราจะใช้ Google Gemini ในการทำงานทั่วไปเช่นสรุปข้อความง่ายๆตอบคำถามหรือช่วยคิดไอเดียเรื่องทั่วไปเนี่ยตัวโมเดล 2.5 Flat สามารถใช้งานได้ดีครับแต่ถ้าเราต้องการทำงานในด้านการประมวลผลข้อมูลเยอะๆวิเคราะห์หรือหาไอเดียอะไรที่ละเอียดมากๆหรือมีความซับซ้อนสูงนะครับผมแนะนำให้เลือกใช้ตัวโมเดล 2.5 Pro นะครับเพราะโมเดลตัวนี้จะมีลักษณะในการทำงานแบบ thinking อยู่นะครับซึ่งพอเราสั่งพร้อมเข้าไปเนี่ยตัวโมเดลก็จะมีการคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปค้นหาข้อมูลหรือนำข้อมูลที่เคยถูกเทรนเอาไว้เนี่ยมาปรุงเป็นคำตอบให้เราได้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองครับที่สำคัญนะครับตัวโมเดล 2.5 Pro เนี่ยมันจะมีขนาด Context Window ที่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับซึ่งจะช่วยในเรื่องการประมวลผลข้อมูลได้ดีด้วยเช่นเดียวกันครับข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของการใช้แพ็กเกจเสียเงินเนี่ยนอกจากเราจะได้ใช้ตัวโมเดลมากขึ้นเข้าถึงโปรแกรมอื่นๆของ Google ได้เพิ่มขึ้นและใช้ในปริมาณที่มากขึ้นด้วยเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับเราจะได้ Storage ของ Google Workspace เนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ใช้ Gemini อยู่แล้วในปัจจุบันนะครับก็อาจจะมีการใช้ Google Workspace ในการทำงานอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับการที่ได้ Storage เพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินหลายแพ็กเกจซ้ำซ้อนกันนั่นเองครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าจอเปรียบเทียบการใช้งานระหว่าง Google Gemini เวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันเสียเงินนะครับด้านซ้ายมือของทุกท่านเนี่ยก็คือเวอร์ชันฟรีนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยคือเวอร์ชันโปรนะครับแน่นอนว่าหน้าต่างการใช้งานเนี่ยมันต้องเหมือนกันแน่ๆแล้วครับแล้วก็ผมมีการเซตติ้งเอาไว้นะครับว่าถ้าเป็นตัวฟรีผมจะใช้เมนูภาษาอังกฤษนะครับส่วนตัวโปรผมจะใช้เมนูเป็นภาษาไทยนะครับสิ่งที่มีความเหมือนกันตัวเจมเนี่ยก็คือทั้งตัวฟรีตัวเสียเงินเราสามารถกดสร้างได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยตัวแพ็กเกจฟรีเนี่ยเราจะไม่สามารถสร้างตัวเจมได้แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็คือทาง Google เนี่ยเปิดให้สร้างตัวเจมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดูวิธีการสร้าง Google Gem เนี่ยสามารถกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมได้มีการทำเอาไว้ให้แล้วนะครับโอเคครับทีนี้ถัดมาเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันแล้วก็มีความแตกต่างกันก็คือตัวโมเดลครับโมเดลที่ให้เลือกใช้เนี่ยตัวฟรีนะครับก็จะมีทั้ง 2.5 Flat 2.5 Pro นะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นตัวแพ็กเกจตัว AI Pro ได้นะครับส่วนตัวเสียเงินก็แน่นอนว่ามีทั้ง Flat และ Pro แต่ว่าข้อดีของตัว Pro เนี่ยก็คือว่าเราจะสามารถใช้โมเดลตัว 2.5 Pro ในปริมาณที่มากขึ้นกว่าตัวแพ็กเกจฟรีนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเอาพร้อมเดียวกันเนี่ยมาลองสาธิตทั้ง 2.5 Flat 2.5 Pro นะครับแล้วเทียบกันดูครับว่าแพ็กเกจฟรีหรือเสียเงินต่างกันไหมนะครับถ้าเล่นแรกเนี่ยผมจะลองให้ตัว Google Gemini 2.5 Flat ทั้งฟรีและเสียเงินนะครับมาใช้ตัวพร้อมวันนี้ดูนะครับว่าถ้าเราลองทำงานง่ายๆคล้ายๆกับที่เราทำในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเช่นพร้อมเนี่ยก็คือว่าแปลคำว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นภาษาอังกฤษ5รูปแบบที่แตกต่างกันนะครับอย่าลอง enter มาเลยครับการใช้พร้อมเนี่ย 2.5 Flat ก็คือถ้าเป็นเรื่องทั่วไปเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับลองสังเกตดูนะครับ2หน้าจอเนี่ยแน่นอนว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็น 2.5 Flat ที่เป็นทั้งฟรีและเสียเงินเนี่ยการใช้งานในพร้อมเดียวกันสมมุติว่าเราใช้เครื่องนึงเพื่อนใช้อีกเครื่องนึงเนี่ยคำตอบที่ออกมามันก็อาจจะไม่เหมือนกันโดยชัดเจนหรือว่าเหมือนกันเป๊ะๆ 100% นะครับถ้าลองสังเกตดูเนี่ย2อันเนี้ยถือว่าให้คำตอบที่คล้ายๆกันครับอาจจะเรียงลำดับข้อที่ไม่เหมือนกันซึ่งผมมองว่าถ้าเราใช้เรื่องทั่วไปใช้ 2.5 Flat ไม่ว่าจะฟรี
หรือเสียเงินเนี่ยผลลัพธ์ของคำตอบเนี่ยก็อาจจะได้คำตอบคล้ายๆกันนะครับลองมาดูกันที่ตัวพร้อมที่2นะครับยังคงอยู่ที่ 2.5 แฟตนะครับผมจะให้ตัว Gemini เนี่ยช่วยเขียนสคริปต์โฆษณาน้ำพริกอ่องสูตรคุณย่านะครับความยาว30 วินาทีเน้นความรู้สึกอบอุ่นเหมือนทานข้าวที่บ้านและรสชาติที่จัดจ้านถึงใจนะครับพร้อมเดียวกันนะครับเริ่มเลยครับได้คำตอบออกมาแล้วนะครับคำตอบเนี่ยออกมามันก็จะคล้ายๆกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้หน้าจอทางขวาเนี่ยลองใช้เป็นตัว 2.5 Pro ดูบ้างนะครับแล้วก็ลองเทียบกันดูด้วยพร้อมเดียวกันเลยว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับด้านซ้ายมือเป็นตัว 2.5 แฟตที่เป็นของตัว Account ที่เป็น Google Gemini Free นะครับส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นตัว Google Gemini 2.5 Pro ที่เป็นแพ็กเกจเสียเงินนะครับสิ่งที่แตกต่างกันโดยชัดเจนเลยเนี่ยก็คือว่าถ้าเราใช้โมเดล 2.5 แฟตในการใช้พร้อมลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับความละเอียดเนี่ยจะยังสู้ 2.5 Pro ไม่ได้นะครับซึ่งถ้าลองสังเกตดูตัวฝั่ง 2.5 Pro เนี่ยมันจะมีความละเอียดที่มากกว่าแล้วก็มีการจัดเรียงข้อความที่ดูละเอียดอ่านง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองเลือกใช้กันดูนะครับว่าจะใช้ 2.5 แฟตในงานไหน 2.5 Pro ในงานไหนนะครับเดี๋ยวจะไปต่อกันที่พร้อมต่อมานะครับอันนี้อาจจะเริ่มยากนิดนึงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ตัวฟรีเนี่ยเป็นตัวแทนของ 2.5 แฟตนะครับแล้วก็ตัวแพ็กเกจเสียเงินเนี่ยก็คือจะใช้โมเดล 2.5 Pro ไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับผมจะให้ Google Gemini เนี่ยช่วยคิดสโลแกนสำหรับแบรนด์เสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าฝ้ายรีไซเคิลนะครับ5สโลแกนนะครับโดยเน้นเรื่องแฟชั่นที่ยั่งยืนและใส่สบายนะครับถ้าลองสังเกตดูเนี่ยก็คือว่าตัว 2.5 แฟตเนี่ยแน่นอนมันเน้นเรื่องความเร็วเน้นเรื่องการทำงานทั่วไปณตอนนี้เนี่ย 2.5 แฟตมีการส่งสโลแกนมาให้5สโลแกนเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยที่เป็น Google Gemini 2.5 Pro นะครับสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยคือเขากำลัง thinking ครับแล้วก็กำลังแสดงวิธีคิดอยู่พร้อมที่เราส่งเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้มีการเหมือนกับว่าปรุงคำตอบออกมาเลยแต่ว่าเขาจะมีการคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับถ้าลองสังเกตดูเนี่ย 2.5 แฟตแน่นอนว่าเราต้องการสโลแกนเขาก็จะทำสโลแกนออกมาให้เลยแต่ว่าถ้าเป็น 2.5 Pro เขาจะมีการคิดวิเคราะห์ด้วยแล้วก็มีการให้เหตุผลด้วยครับว่าข้อที่1สไตล์ที่ใช่ใส่ใจโลกมันมีแนวคิดยังไงอันที่2 3 4 5มันมีสโลแกนอะไรบ้างมีหลักแนวคิดยังไงนะครับอันนี้จะเป็นความแตกต่างที่เริ่มแอดวานซ์มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับถัดมาเนี่ยจะลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับพร้อมเนี้ยก็คือผมจะให้ช่วยแปลข่าวจากเว็บไซต์นี้เป็นภาษาไทยให้หน่อยและช่วยสรุปประเด็นสำคัญให้ด้วยพร้อมทั้งแปะลิงก์ตัวข่าวที่อยากจะให้แปลนะครับ 2.5 แฟตเขามีการเหมือนกับ thinking นิดนึงแต่ว่าเขาบอกว่าขออภัยค่ะฉันไม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาเว็บไซต์ที่คุณมาให้แปลได้โดยตรงหากคุณต้องการฉันสามารถลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะพบเจอได้เวลาที่เราใช้ Google Gemini นะครับคือบางครั้งพร้อมที่เราส่งเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับบอกว่าขอโทษด้วยฉันเป็นโมเดลภาษาฉันทำไม่ได้หรือลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวโปรเนี่ยเวลาที่เราแปะลิงก์เข้าไปปั๊บเนี่ยเขาจะสามารถเหมือนกับว่าแปลคำตอบออกมาให้เราได้แต่ว่าถ้าลองสังเกตตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนที่มันอาจจะยังไม่ถูกต้องอยู่นะครับถ้าเราได้ผลลัพธ์มาแล้วเราต้องลองเช็คด้วยนะครับว่าในเนื้อข่าวมันมีเรื่องนี้หรือไม่นะครับจริงๆมันควรจะต้องเป็น 2.5 นะครับแต่ว่าหลักสำคัญเนี่ยก็คือว่าถ้าเราส่งข่าวเข้าไปที่มันมีปริมาณเนื้อหามากๆเนี่ยตัว Google Gemini ที่เป็นโมเดล 2.5 Pro เนี่ยเขาสามารถอ่านได้ทั้งหมดแล้วก็สรุปใจความสำคัญออกมาให้เราได้ตามที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเริ่มใช้พร้อมที่มันยาวขึ้นถ้าเป็นเรื่องใหม่ให้ขึ้น New Chat ใหม่ทุกครั้งนะครับพร้อมอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นประมาณว่าฉันต้องการวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดน่าน3 วัน 2 คืนนะครับสำหรับคู่รักที่ชอบธรรมชาติและคาเฟ่โดยมีเงื่อนไขดังนี้วันแรกเดินทางจากกรุงเทพไปถึงน่านในช่วงบ่ายที่พักต้องมองเห็นวิวภูเขาช่วยแนะนำคาเฟ่ที่ไม่ควรพลาด3 แห่งช่วยแนะนำกิจกรรมเดินป่าสั้นๆ1 แห่งพร้อมจัดข้อมูลทั้งหมดออกมาในรูปแบบตารางนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าตัว 2.5 แฟลตกับ 2.5 Pro มีการทำงานที่คล้ายกันไหมพร้อมที่ยาวขึ้นจะมีผลต่อการใช้ตัวโมเดลที่แตกต่างกันไหมนะครับโอเคตัว 2.5 แฟลตถ้าลองดูจากตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือข้อมูลแบบตารางนะครับเพียงแค่ว่าเขาไม่ได้เหมือนกับตีเส้นเป็นตารางออกมาให้เรานะครับจากโจทย์ที่เราอยากจะไปเที่ยวน่าน3 วัน 2 คืนแล้วก็มีโจทย์มาให้หลายๆข้อนะครับเขาก็จะมีการลิสต์ออกมาให้แล้วครับว่าวันแรกถึงจังหวัดน่านก็คือจะไปเช็คอินก่อนแล้วก็เข้าที่พักที่ไหนนะครับมีชื่อโรงแรมมาให้ด้วยซึ่งณปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าทุกธุรกิจเนี่ยควรจะต้องเหมือนให้ความสำคัญกับการทำให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยเข้ามาปรากฏบน AI Search ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตผมจะมีทำคลิปให้ดูนะครับว่าการที่เราจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมาปรากฏตัวบน AI Search ลักษณะประมาณนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเคแล้วก็ไล่มาที่วันที่2วันที่3นะครับก็จะมีการแนะนำสถานที่เที่ยวถ้าเราอยากจะไปเที่ยวคาเฟ่เราควรจะไปที่ไหนอยากจะไปเดินป่าเราควรจะ
ไปที่ไหนนะครับพร้อมทั้งสรุปรายละเอียดสั้นๆมาให้ด้านล่างตรงนี้นะครับส่วนตัว 2.5 Pro เขาก็จะมีการทำงานที่ได้ผลลัพธ์คล้ายๆกันนะครับโดยที่ทำออกมาเป็นรูปแบบตารางนะครับก็จะมีสไตล์การเขียนที่ต่างกันนิดๆนะครับก็คือตัว 2.5 Pro เนี่ยวันที่เขาจะใส่เป็นวันที่1วันที่2วันที่3มาให้เลยช่วงเวลามีการแบ่งด้วยนะครับว่าเป็นบ่ายแก่ๆช่วงเย็นช่วงค่ำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แนะนำว่าเราควรจะเดินทางยังไงเราจะไปที่ไหนได้บ้างนะครับทุกท่านลองเลือกใช้ดูนะครับว่าเราชอบสไตล์การเขียน 2.5 แฟลตหรือ 2.5 Pro มากกว่ากันสิ่งที่แตกต่างบนหน้าจอตรงนี้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องการสรุปรายละเอียดด้านล่างนะครับตัว 2.5 แฟลตเนี่ยก็จะมีความเหมือนกว้างๆครอบคลุมไม่ได้เน้นสไตล์อะไรมาก 2.5 Pro จะมีการเติมอีโมจิเข้ามามีการแบ่งวรรคมีการใส่ข้อที่ก็น่าจะดูทำให้เหมือนกับอ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวฟีเจอร์ Canvas นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะครับฟีเจอร์ Canvas เนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถลองกลับไปดูที่คลิปเก่าได้นะครับโดยที่ตัวฟรีเราสามารถกดที่ปุ่ม Canvas แบบนี้ได้นะครับตัวเสียเงินเราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้นะครับถ้าเราต้องการจะให้สร้างข้อมูลอะไรก็แล้วแต่แล้วมีการเปิดตัว Canvas ขึ้นมานะครับพร้อมที่จะใส่เข้าไปเนี่ยก็คือช่วยร่างแผนเบื้องต้นสำหรับการโปรโมทธุรกิจติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ชื่อ Ready Solar นะครับโดยจัดเป็นหัวข้อดังนี้1จุดขายของแบรนด์2กลุ่มเป้าหมาย3ช่องทางการทำการตลาด4แนวคิดคอนเทนต์สำหรับโซเชียลมีเดียแล้วก็5โปรโมชั่นในช่วงเปิดตัว6สิ่งที่ควรจะเตรียมในเว็บไซต์นะครับพร้อมอันเนี้ยก็คือจะลองทดสอบในการเหมือนมีการเปิด Canvas ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราจำเป็นจะต้องเหมือนมีการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับข้อความการเปลี่ยนโทนของข้อความหรือแม้กระทั่งจะเพิ่มเนื้อหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัว Canvas เนี่ยก็จะใช้เหมือนกับว่าเป็นเครื่องมือที่จะช่วยทำให้เราแก้ไขข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราใช้ 2.5 แฟลตเนี่ยก็คือถือว่าข้อมูลเนี่ยมันจะออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนทางด้านขวาที่เป็นตัวเสียเงินที่ผมลองใช้ตัวโมเดล 2.5 Pro เนี่ยก็จะมีการคิดวิเคราะห์แล้วก็มีการพิมพ์ข้อความออกมาดังที่เห็นตรงนี้เลยนะครับถ้าลองสังเกตโดยผิวเผินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าตัว Canvas เนี่ยก็จริงๆสามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกันเลยครับซึ่งก็น่าจะเหมือนกับต่างกันตรงที่เรื่องของโมเดลนี่แหละครับว่าถ้าเราจะใช้ 2.5 แฟลตก็จะมีการใช้ได้ในปริมาณที่ทาง Google เขากำหนดไว้หรือ 2.5 Pro ก็เช่นกันครับมันก็อาจจะมีเหมือนข้อจำกัดในเรื่องการใช้งานอาจจะเช่นจำนวนครั้งหรือจำนวนพร้อมในต่อวันที่ Google เขามีการกำหนดเอาไว้นะครับลองสังเกตตรงฟีเจอร์ต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมอยากจะแก้อะไรสักอย่างตรงนี้ก็จริงๆก็สามารถแก้ได้โดยง่ายนะครับทีนี้จุดที่เราจะมาสังเกตกันเนี่ยก็คือตรงปุ่มสร้างตรงนี้แหละครับว่าทั้ง2อันเนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนกันไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะสร้างเป็น Audio Overview ก็คือเป็นเสียงที่ AI พูดออกมากัน2คนคุยกันไปกันมานะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบกดสร้าง Audio Overview นะครับตัวฝั่งของแพ็กเกจเสียเงินเนี่ยกดสร้างเข้าไปปุ๊บก็จะมีการเจเนเรตเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับถ้าลองสังเกตทางด้านซ้ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยคำสั่งในการสร้างเสียงที่ AI จะคุยกันเนี่ยก็อาจจะออกมาเป็นภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราอยากจะให้ Audio Overview ออกมาเป็นภาษาไทยเราสามารถไปปรับตั้งค่าตัว Google Account นะครับให้เป็นเมนูภาษาไทยก่อนแล้วก็จะสามารถเหมือนกับสร้างเสียงที่เป็น AI คุยกันทั้ง2คนนะครับก็คือจะเป็นภาษาไทยโดยอัตโนมัติสาระสำคัญที่อยากจะโชว์เนี่ยก็คือหมายความว่าตัวแพ็กเกจฟรีและแพ็กเกจเสียเงินเนี่ยเราสามารถใช้ฟีเจอร์ Canvas ได้แล้วก็สามารถใช้ตัวปุ่มที่เรียกว่าปุ่มสร้างตรงนี้นะครับเราสามารถให้สร้าง Audio Overview ได้นะครับหรือสร้างเว็บเพจอินโฟกราฟิกอะไรพวกนี้จริงๆสามารถใช้งานได้คล้ายๆกันเลยนะครับก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับก็คือจุดต่างมันจะเป็นเรื่องตัวโมเดลเป็นหลักจำนวนการใช้งานหรือแม้กระทั่งว่าตัว Context Window ของตัวฟรีหรือเสียเงินหรือ 2.5 แฟลตหรือ 2.5 Pro เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดลึกๆนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงเรื่องฟีเจอร์ Deep Research นะครับซึ่งทั้งตัวฟรีแล้วก็ตัวเสียเงินเนี่ยก็จะมีปุ่ม Deep Research ให้กดใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะวางพร้อมที่เป็นประมาณว่าช่วยวิเคราะห์แนวโน้มการเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเปรียบเทียบข้อมูลจากประเทศไทยอินโดนีเซียและเวียดนามรวมถึงปัจจัยที่จะส่งผลต่อการเติบโตเช่นพฤติกรรมของผู้บริโภคการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและนโยบายของรัฐบาลพร้อมอ้างอิงแหล่งข้อมูลล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ Deep Research เนี่ยจะใช้ได้เหมือนกันนะครับอาจจะมีจำกัดเรื่องจำนวนการใช้ต่อวันหรืออาจจะเป็นจำนวนการใช้ต่อเดือนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเช่นเดียวกันคล้ายๆกับตัวฟีเจอร์อื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าใครต้องมีการทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต้องการจะใช้ Deep Research ในการหาข้อมูลเชิงลึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการทำงานนะครับก็จริงๆแนะนำว่าอัปเกรดเป็นตัว AI Pro ที่เป็นตัวเสียเงินไปเลยก็จะสามารถใช้งานทั้ง Deep Research ตัวโมเดล 2.5 Pro ที่มันมีปริมาณสามารถใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ
ก็จะเพียงพอต่อการทำงานในแต่ละวันแต่ละเดือนของแต่ละทุกท่านนะครับสังเกตจากหน้าจอนะจริงๆหลังจาก Enter Prompt เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเริ่มทำงานเรื่องตัว Deep Research อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับสรุปนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งาน Google Gemini เพื่อถามคำถามทั่วไปช่วยแปลข้อความคิดไอเดียเบื้องต้นหรือสรุปเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้งานชีวิตประจำวันอาจจะไม่ได้ใช้งานบ่อยเนี่ยเวอร์ชันฟรีก็อาจจะเพียงพอแล้วครับเหมาะมากสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือคนทั่วไปที่ต้องการผู้ช่วย AI ในระดับพื้นฐานนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งาน AI เพื่อการทำงานที่จริงจังมากขึ้นนะครับเช่นต้องการวิเคราะห์เอกสารยาวๆวิเคราะห์กลยุทธ์ธุรกิจนะครับเขียนโค้ดหรือแม้กระทั่งการสร้างสื่อคอนเทนต์เช่นบทความวิดีโอหรือ Presentation ควรที่จะต้องอัปเกรดเป็น Google Gemini Pro นะครับจะช่วยเปิดโลกการทำงานของคุณได้มากขึ้นใช้โมเดล Google Gemini 2.5 Pro ได้มากขึ้นวิเคราะห์ข้อมูลได้แม่นยำและเข้าใจคำสั่งที่ซับซ้อนได้ลึกมากกว่านั่นเองครับใครใช้ Google Gemini ฟรีหรืออัปเกรดแบบเสียเงินแล้วใช้ทำอะไรบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการให้พนักงานได้เรียนรู้การใช้ ChatGPT Google Gemini และ Gen AI ในการทำงานด้าน Sales and Marketing นะครับผมมีเปิดคอร์สอบรมอยู่นะครับชื่อหลักสูตรว่า Gen AI for Sales and Marketing Master Class นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและสำรองที่นั่งได้นะครับและถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่ทำงานหรือคนรู้จักได้เข้าใจการเลือกใช้ Google Gemini แบบฟรีและแบบเสียเงินกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ